ရဘူးယူရယ်ว้าวก็จะเป็น200กับ300ค่ะพี่ได้เลยค่ะร้านเลยนะต้องไฟมาตรงไหนไฟที่ด้านหลังนะด้านหลังใส่ถุงเสร็จถ้วยนะใส่ถ้วยแล้วใส่ถุงด้วย
เอาหมึกย่างสวัสดีจ้ะเริ่มก่อนได้เลยจ้ะเขาว่างคิวว่างค่ะเริ่มก่อนได้เลยค่ะ เท่าไหร่ครับ120 เช้าเลย